สวัสดีค่ะสวัสดีนะคะเพื่อนซีของพี่ซาร่านะคะ200ประเทศทั่วโลกนะคะหนูชื่อซาร่านะคะก็ขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะวันนี้ก็พาทุกคนมาอยู่ที่ซอยทับพญาเก้านะคะของแท้นะไม่จกตาเราจะพาไปดูที่ดินสวยๆกันเหมือนเดิมซึ่งอยู่ในซอยนี้เองนะคะเข้าไปในซอยเนี่ยแค่ประมาณ50 เมตรเท่านั้นสำหรับคลิปนี้นะคะพี่ซาร่ากับทีมพาดูที่นะคะก็ต้องขอบคุณ Embassador and Smart Fashion นะคะผู้สนับสนุนคลิปของเราอย่างเป็นทางการนะคะ Embassador and Smart Fashion นะคะก็อยู่ตรงสุขุมวิท19นะคะอยู่หลังเทอร์มินอลเข้าไปประมาณ100 เมตรนะคะไปเลยเราสามารถพาทุกคนเดินไปดูที่ดินได้นะคะสำหรับวันนี้เพราะว่าที่แปลงที่ดินกับปากซอยอยู่ใกล้นิดเดียวนะคะที่ดินแปลงนี้นะคะก็อยู่ใจกลางพัทยาใต้เลยถือได้ว่าอยู่ในตัวเมืองอยู่ในใจกลางเมืองพัทยาใต้เลยสำหรับพี่น้องนะคะคนไทยที่อยู่ต่างประเทศนะคะถ้ากำลังมองหาบ้านมองหาที่พักอาศัยในประเทศที่จะมาปักลกลากมาตั้งลกลากนะคะพี่ซาร่าแนะนำที่ดินแปลงนี้เลยเป็นที่สวยมากๆนะคะเนื้อที่เนี่ยทั้งหมด49 ตารางวาด้วยกันแล้วก็แน่สำหรับคนไหนนะคะที่กำลังมองหาเรือนหอนะคะที่ดินแปลงนี้ก็เหมาะมากๆเลยสำหรับจะสร้างเรือนหอนะคะเพราะว่าที่ดินอยู่ในเขตชุมชนเลยอันนี้พี่ซาร่าถ่ายให้ดูบรรยากาศจริงๆในซอยเลยนะคะนี่เลยเราก็ถึงแล้วแปลงที่ดินสวยๆของเราสำหรับที่ดินแปลงนี้นะคะตั้งอยู่ในซอยนะคะทับพญาเก้าตำบลหนองปลือนะคะอำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรีเนื้อที่ทั้งหมดนะคะ49 ตารางวาก็เจ้าของขายเองเหมือนเดิมนะคะถ้าเกิดว่าติดต่อเจ้าของที่ดินนะคะก็สามารถโทรได้เลยเบอร์098นะคะ7935696นะคะสามารถที่จะโทรมาคุยหรือว่าต่อรองราคาได้เลยค่ะสำหรับสถานที่ใกล้เคียงของแปลงที่ดินนะคะพัทยาห่างจากตรงนี้นะคะแค่ประมาณ 3.6 กิโลเมตรจุดชมวิวเขาพระตำหนักนะคะก็ห่างจากตรงนี้แค่2 กิโลเมตรเท่านั้นค่ะจุดชมวิวแหลมบาลีไฮนะคะอยู่ใกล้ๆแค่4 กิโลเมตรค่ะตลาดกลางคืนสวนพัทยานะคะก็อยู่ห่างจากตรงนี้แค่ประมาณ 1.8 กิโลเมตรเท่านั้นค่ะบิ๊กซีซูเปอร์เซ็นเตอร์พัทยาใต้นะคะก็ห่างจากตรงนี้3.8 กิโลเมตรอาคาเดียบีชรีสอร์ทนะคะห่างแค่ประมาณ300 เมตรเท่านั้นและยังมีร้านอร่อยนะคะไก่ยกครกนะคะสาขาพัทยานะคะก็ห่างจากตรงนี้แค่2.7 กิโลเมตรค่ะศาลจังหวัดพัทยานะคะก็อยู่ห่างจากแปลงที่ดินของเราแค่ 1.2 กิโลเมตรนะคะสำหรับสำนักงานเขตที่ดินนะคะก็อยู่ห่างจากตรงนี้นะคะแค่ประมาณ 1.1 กิโลเมตรเท่านั้นค่ะหาดยินยอมนะคะแล้วก็สวนน้ำพัทยาปาร์คนะคะก็ห่างจากตรงนี้แค่2 กิโลเมตรนะคะสนามโกคาร์ทพัทยาคาร์ทสปีดเวย์นะคะซึ่งอยู่ตรงถนนเทพประสิทธิ์ก็อยู่ห่างจากตรงนี้แค่2 กิโลเมตรเท่านั้นค่ะและที่ดินแปลงนี้นะคะก็ยังอยู่ใกล้ๆหาดสำคัญของเมืองพัทยานะคะเช่นหาดดงตาลนะคะก็อยู่ห่างจากตรงนี้แค่ 4.6 กิโลเมตรหรือว่าหาดจอมเทียนนะคะก็ห่างจากตรงนี้แค่ประมาณ 3.6 กิโลเมตรเท่านั้นค่ะและยังมีห้างสำคัญนะคะเช่นเทรนทัลพัทยาเนี่ยก็ห่างจากตรงนี้แค่ประมาณ 3.8 กิโลเมตรเท่านั้นนะคะที่ดินแปลงนี้นะคะก็เนื้อที่ทั้งหมดเนี่ย49 ตารางวานะคะเป็นโฉนดครุฑแดงปลอดภาระผูกพันใดๆทั้งสิ้นนะคะพร้อมโอนมากๆสำหรับผังเมืองที่นี่นะคะก็เป็นพอพาน-4นะคะเป็นประเภทศูนย์กลางพาณิชยกรรมนะคะเปิดอยู่ที่ราคา7 ล้านบาทนะคะค่าโอนค่าใช้จ่ายในการโอนนะคะก็50-50นะคะออกกันคนละครึ่งกับเจ้าของที่ดินค่ะที่ดินแปลงนี้นะคะก็เหมาะมากๆนะคะสำหรับทำที่พักอาศัยนะคะปลูกบ้านหรือถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมท่านไหนนะคะที่อยู่ชลบุรีอยู่แล้วนะคะแล้วมีไอเดียดีๆว่าที่ดินแปลงนี้สามารถทำอะไรได้บ้างนะคะก็สามารถที่จะคอมเมนต์ข้างล่างบอกพี่ซาร่าหรือว่าบอกท่านผู้ชมท่านอื่นได้เลยค่ะ
ซึ่งที่ดินแปลงนี้นะคะแวดล้อมไปด้วยอพาร์ตเมนต์แล้วก็ที่พักอาศัยนะคะเป็นชุมชนที่หนาแน่นเลยทีเดียวเพราะว่าอยู่ในใจกลางเมืองพัทยาใต้อย่างที่พี่ซาร่าบอกนะคะแล้วก็ที่ดินแปลงนี้ก็อยู่ใกล้กับที่ดินแปลงนี้นะคะ100 ตารางวาซึ่งเป็นเจ้าของเดียวกันนะคะก็ขายราคา10,900,000 บาทแล้วก็อีกแปลงหนึ่งนะคะก็อยู่ใกล้ๆกันเลย65 ตารางวานะคะ6,900,000 บาทนะคะซึ่งทั้ง3แปลงนะคะซึ่งแปลงนี้นะคะก็ห่างกับอีก2แปลงที่พี่ซาร่าแจ้งไปนะคะแค่ประมาณ400 เมตรเท่านั้นนะคะถ้าเกิดว่าใครสนใจก็สามารถที่จะแวะมาดูทั้ง3แปลงได้เลยนะคะเดี๋ยวยังไงพี่ซาร่านะคะจะขึ้นGoogle Map ให้นะคะสามารถที่จะขับผ่าน GPS ได้เลยค่ะตอนนี้นะคะพี่ซาร่าก็พามาดูบรรยากาศในซอยนะคะซึ่งฝั่งตรงกันข้ามนะคะก็เป็นแปลงที่ดินของเรานะคะเนื้อที่49 ตารางวานะคะเดี๋ยวพี่ซาร่าจะพาไปดูด้านในละกันด้านข้างนะคะก็มีการล้อมรั้วลวดหนามไว้แล้วนะคะด้านข้างก็ติดกับอพาร์ตเมนต์นะคะรั้วรอบขอบชิดนะคะส่วนด้านหลังนะคะก็ติดกับกำแพงบ้านนะคะอีกหลังหนึ่งนี่เลยก็ติดกับกำแพงบ้านนะคะก็ถ้ามาดูเนี่ยก็ดูง่ายมากๆนะคะแล้วก็มีป้ายปักอยู่หน้าแปลงที่ดินนะคะตอนนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับที่ดินสวยๆแปลงนี้นะคะที่ดินแบบนี้หายากแล้วนะคะสำหรับท่านไหนที่สนใจนะคะก็อย่าลืมทักแชทหรือว่าคอมเมนต์ใต้ลิงก์ YouTube ได้นะคะถ้าเกิดว่าคลิปนี้นะคะเป็นประโยชน์ก็อย่าลืมแชร์ให้กับคนที่รักด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ให้ช่องพาดูที่ของพี่ซาร่าด้วยค่ะที่ดินแปลงนี้นะคะก็หันหน้าออกทางทิศใต้นะคะทุกคนสำหรับคนที่จะแวะมาดูแปลงที่ดินนะคะพี่ซาร่านะคะก็แนะนำให้จัดทริปเที่ยวได้เลยนะคะเพราะว่าพัทยาหรือว่าชลบุรีสถานที่ท่องเที่ยวเยอะมากๆเป็นธรรมชาติเป็นพวกคาเฟ่อะไรก็เยอะนะคะเดี๋ยววันนี้นะคะพี่ซาร่าก็ขอแนะนำทริปสำหรับ3 วัน 2 คืนนะคะให้ทุกเผื่อมาดูที่ดินแล้วก็จะได้แวะเที่ยวด้วยนะคะไปเที่ยวที่ไหนกันบ้างไปดูกันเลย1นะคะก็เขาพระตำหนักนะคะสามารถแวะเช็คอินได้เลย2ท่าเรือแหลมบาลีไฮนะคะ3จุดชมวิวหาดตาแหวนนะคะ4ถ้ำแดงแล้วก็5หาดตายายนะคะ6หาดนวล7หาดแสมค่ะ8หาดเทียน9หาดทองหลาง10 See you again 11หน้าผายักษ์ค่ะทริปสั้นๆนะคะประมาณ10ที่พี่ซาร่าคัดมาให้นะคะทุกคนสามารถมาดูที่ดินแล้วก็แวะไปเที่ยวได้นะคะ2 วันไม่ต้องลางานเลยนะคะมาวันศุกร์ตอนเย็นแล้วก็สามารถกลับวันอาทิตย์ตอนเช้าวันจันทร์สามารถไปทำงานต่อได้เลยจ้ะไม่มีคำคมไหนปลุกใจได้ตลอดชีวิตถ้าไม่คิดจะลงมือทำอย่าเอาใบปริญญามาวัดความสำเร็จเพราะคนสำเร็จมันไม่จำเป็นต้องมีใบปริญญาไม่เถียงเลยว่าเวลากับเงินสำคัญกับชีวิตและครอบครัวยังไงถึงต้องเลือกทำในสิ่งที่ทำให้ชีวิตและครอบครัวอยู่ดีมีสุขไปด้วยกันให้ได้ชีวิตนี้ถึงจะคุ้มค่าและมีคุณค่าจริงๆชีวิตที่คุ้มค่าสำหรับเรานะก็คือได้ทำในสิ่งที่รักงานที่รักความฝันที่รักมีอิสระทางการเงินเลี้ยงดูครอบครัวให้สุขสบายได้ไปในที่ที่เราชอบและอยากไปได้กินทุกๆอย่างที่เราอยากกินได้สร้างประโยชน์ให้กับคนอื่นๆในตอนที่ยังมีแรงและลมหายใจได้ใช้เวลาอยู่กับคนที่เรารักและเขาก็รักเราซึ่งความคุ้มค่าในชีวิตของแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันแต่จะคุ้มหรือไม่คุ้มมันก็ขึ้นอยู่กับใจของเราเองมากกว่าเชื่อให้มากทำให้มากและก็ต้องทำให้สม่ำเสมอเข้าไว้